มันตกอยู่ในมือพวกบ้าอำนาจอย่าว่าแต่โลกของพวกเราเลยพวกมนุษย์เองก็จะเดือดร้อนผมกลัวว่านักกันจะรู้ว่าคุณคือคนที่ผมปกป้องเลือดสีทองม่อนรับบทเป็นนักกันครับเป็นแวมไพร์ตัวหนึ่งในเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีตัวหลักคือทาร่าก่อนเป็นเหมือนแบบบอสใหญ่แล้วก็จะแบ่งมาเป็น2คนคือม่อนกับจอร์จเป็นนักกันกับมาร์คอะไรอย่างนี้จอร์จจะเป็นลูกชายแบบดีๆหน่อยอาจจะเป็นแบบเด็กชายเรียนหมออะไรอย่างเงี้ยส่วนเราเป็นแบบลูกชายที่เกเรอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องตัวละครตัวนี้จะเป็นแวมไพร์ที่ผมจะอยู่เหนือทุกสิ่งเราจะดูพราวกว่าคนอื่นเราจะต้องแบบดีและเด่นกว่าคนอื่นเราจะต้องเหยียบย่ำทุกคนลงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นคาแรคเตอร์นักการมันเลยแบบจะมีความร้ายให้เห็นชัดๆเลยว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีความแบบอยากขี้เล่นเจ้าเล่ห์ต้องการที่จะกวนพวกเราอะไรแบบนี้ครับแต่ด้วยพละกำลังอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่าทำให้ตัวนักกันเนี่ยไม่กล้าที่จะต่อกรกับตัวทาร่าตรงๆแรกๆเราก็อาจจะเห็นเขาเป็นแค่แบบเหมือนคนในบริษัททาร่ากรุ๊ปดูคูลดูเป็นหนุ่มเท่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเราได้มารู้ความจริงแล้วว่าเขาคือใครก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่จะมีความร้ายครับนักกันแล้วก็จะมีพลังสะกดจิตคนเอาจริงๆนะด้วยความไม่เป็นแวมไพร์มันยากเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ตาแห้งมากเพราะกลายเป็นแวมไพร์อ่ะคือแบบแววตามันจะไม่ใช่เราจะทำเหมือนปกติไม่ได้เราจะต้องแบบเหมือนตามันจะแข็งแบบเราจะต้องแบบนี้เราต้องแบบเกรงตาเวลาพูดหรือว่าแบบเราจะต้องกระพริบตาน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบภาพลักษณ์แวมไพร์มันดูเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยแบบดีไซน์ให้มันดูอยากให้มันเป็นแวมไพร์จริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งคาแรคเตอร์มันดูร้ายแบบจ๋าเลยแบบร้ายเห็นเลยว่าฉันร้ายนะอะไรเงี้ยมันไม่มีแบบคำว่าร้ายเงียบหรืออะไรเงี้ยครับมันเลยแบบมันก็แอบยากนะตรงที่ว่าตัวจริงเราคือเราเป็นคนตลกอะ แต่ว่าพอเล่นบทนี้แล้วมันแบบทำยังไงให้มันดูคนจะเกลียดเราวะในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแวมไพร์เหรอเราก็ต้องจริงๆผมเริ่มด้วยการดูหนังแหละคือเราจะต้องรู้ว่าแบบแวมไพร์มันกลัวอะไรไม่กลัวอะไรหรือว่าทำไมภูมิหลังเป็นแบบนี้คือมันยากตรงที่ว่าเราต้องใช้ชีวิตเหมือนคนที่อยู่บนโลกนี้มาแบบ400-500 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนเราในอายุ28ตอนนี้มันคือจริงๆตัวร้ายของตัวเนี้ยคือมันจะมีความทริกกี้เยอะมากๆในการที่แบบบางทีเราอยากได้สิ่งเนี้ยแต่เราไม่พูดนะเราจะทำให้เห็นว่าแบบเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมันจะแฮปเปนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทำกันบ้านก็ผมว่าดูหนังหลักๆคือดูหนังก่อนแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับแบบบทที่เขาให้มาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราจะลิสต์มาเลยว่าแบบซีนนี้เราจะเล่นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นตัวละครที่แบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆมองยิ่งช้ายิ่งดูดีจะมองหน้าจอร์จก็คือแบบอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องมีความแบบความนิ่งความเยือกเย็นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะให้เลือดสีทองตกอยู่ในมือของนักกันไม่ได้ฉันกังวลเกี่ยวกับนิมิตที่ฉันเห็นฉันเป็นห่วงเธอนะมาร์คที่เป็นแวมไพร์พอได้อยู่ใกล้ชิดกับเลือดสีทองนานๆอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้สำหรับคุณทาร่าหรือว่าพี่อุ๋มนะครับเป็นแวมไพร์ที่มีอายุมานานหลายร้อยปีน่าจะเป็นรุ่น OG หรือว่ารุ่นแรกๆเลยของแวมไพร์เป็นแวมไพร์ที่มีพละกำลังสูงมากๆเพราะว่าแวมไพร์เนี่ยยิ่งอายุเยอะก็จะยิ่งมีบารมียิ่งมีพลังพิเศษสำหรับคุณทาร่าเป็นเหมือนมาสเตอร์ฟิกเกอร์หรือว่าคุณแม่ที่คอยให้คำแนะนำของเราแล้วก็เป็นบุคคลที่ถ้าไม่มีเขาอยู่ก็คงไม่มีมาร์คก็จะรักแล้วก็เคารพมากคนนี้คือที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีมาร์คแบบนี้ครับเขาก็จะเหมือนเป็นบอสใหญ่ที่คอยคุมเรา2คนว่าไปในเวนี้นะแบบพยายามชี้แนวทางให้ว่าทำแบบนี้นะซึ่งตัวละครของจอร์จก็จะเหมือนแบบทำตามที่ทาร่าพูดเพราะว่าเขาคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ยแต่ในทางกลับกันคือของเราอ่ะมันก็จะเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแล้วทำไมเราต้องฟังถ้าในเมื่อเราครอบครองโกลเด้นบัตได้จริงๆอะไรเงี้ยจริงๆฟีลลิ่งเราก็เหมือนกับนับถือเขาเป็นแม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ในเชิงแบบสายเลือดจริงๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นคือผมชื่นชมพี่อุ๋มมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะได้เจอแล้วก็ได้เจอเร็วกว่าที่คิดก็รู้สึกแรกๆก็ใช้คำไม่ได้กังวลครับแต่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากกว่าที่จะได้มีโอกาสร่วมงานกับนักแสดงที่เก่งพอได้มีโอกาสคุยกันเรื่อยๆครับผมกับพี่อุ๋มคล้ายกันมากในเรื่องของวิธีที่เรา approach scene หรือว่าลักษณะนิสัยใจคอ
ในฐานะนักแสดงอะไรครับเราสองคนเป็นคนที่คิดเยอะมากๆคิดเยอะพอสมควรแล้วก็จะกังวลง่ายเราจะกลัวเราจะกังวลว่าเราส่งไม่ถึงอีกฝั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมีหลายครั้งที่พี่ผมพูดหรือเราพูดแล้วก็เป็นเหมือนกันเลยอะไรแบบนี้ครับแล้วมีหลายๆซีนที่เราต้องก่อนเข้าซีนแล้วเราจับมือกันแล้วบอกว่าเราจะผ่านไปด้วยกันให้ได้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานพี่ผมสนุกมากครับเข้าซีนกับพี่อุ๋มแล้วแบบเป็นซีนที่ต้องปะทะกันเยอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่อุ๋มเล่นดีมากแล้วทำแบบส่งอะไรมาดีมากแล้วเราก็รู้สึกว่าสนุกบางทีมันจะมีเมจิกโมเมนต์ของเราที่แบบไม่ได้เตรียมไปแต่แค่รู้สึกว่าพอเขาเล่นมาแบบนี้สวนแบบนี้ดีกว่าเว้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้นจริงๆเขาเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วเราก็จะมีความแบบแอบเกรงๆนิดนึงพอเข้าซีนกับผู้ใหญ่แบบนักแสดงที่มีแบบฝีมือเรารู้อยู่แล้วว่าพี่อุ๋มแบบเล่นยังไงอะไรเงี้ยเราก็แบบมีความประหม่านิดนึงแต่ว่าแบบสุดท้ายเราก็อยากทำให้เต็มที่เขาจะมีความน่ากลัวน่าเกรงขามนิดนึงครับพอไม่ได้เข้าคาแรคเตอร์แล้วก็ความนิ่งความน่าเกรงขามก็จะเป็นคนละคนกับในเรื่องนั้นเลยครับเขาก็พี่อุ๋มน่ารักมากๆครับเป็นสอนอะไรได้เยอะมากๆเกี่ยวกับ acting ครับก็ดีครับร่วมงานกับพี่อุ๋มป้าวันก็เป็นเหมือนกับแม่นมของมาร์คครับก็คือเป็นคนคอยช่วยสอนวิถีของแวมไพร์ต่างๆว่าจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ยังไงแล้วก็เวลามาร์คมีเรื่องเครียดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาร์คก็จะมาหาป้าวันก็จะคอยชงยาสมุนไพรให้แล้วก็เหมือนกับเป็นเซฟโซนนะครับเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมาร์คเครียดหรือว่ากังวลเรื่องอะไรแน่นอนว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะไปบอกคุยกับคุณทาร่าโดยตรงพี่หยาในเรื่องก็จะเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ครับแล้วก็จะเป็นคนที่ปรุงยาเป็นคนที่ทำการแบบทดลองพวกเลือดของแวมไพร์อะไรต่างๆด้วยครับแล้วก็เขาเป็นแม่นมของมาเขาก็จะเป็นคนที่คอยดูแลมาตั้งแต่ตอนที่มาแบบกลายเป็นแวมไพร์ตอนแรกๆเราคุยกันเรื่อง acting ค่อนข้างบ่อยครับเพราะว่าตัวพี่หยาเองก็สอน acting ด้วยแล้วก็เราเองก็พยายามแชร์ก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากเลยครับสำหรับการแสดงจากพี่หยาอะไรเกี่ยวกับ acting ผมถามเขาได้ทุกเรื่องเลยครับเขาตอบได้ทุกเรื่องผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเป็นครูอีกคนหนึ่งครับในเรื่องนี้ครับเรื่องนี้นะครับนีโอรับบทเป็นต้นกล้าครับคาแรคเตอร์ต้นกล้าคือเป็นคนที่สดใสเป็นคนสนุกสนานเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำอะไรก็ตามครับเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อซึ่งจะต่างกับตองมากๆที่เป็นคนที่เรียบร้อยแล้วก็ฟังครูส่วนต้นกล้าก็จะเป็นคนที่เป็นเด็กดื้อแล้วก็พอเข้ามากรุงเทพเนี่ยก็ทำอาชีพเสริมเยอะมากๆเพื่อแบบคอยเลี้ยงดูทั้งตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูทั้งตองซึ่งเป็นเพื่อนเพราะว่าตองเขาอาจจะมีอาการที่ป่วยก็เลยไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้มากขนาดนั้นใช่แล้วเราก็เป็นห่วงเขาด้วยต้นกล้าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดเหมือนกันครับจะเป็นคนที่แบบคอยดูแลเรามาตั้งแต่เด็กเพราะว่าแบบคุณนวลเขาก็จะบอกต้นกล้าว่าเราต้องมาคอยดูแลตองนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีความรู้สึกว่าต้นกล้าเหมือนเป็นพี่ชายตองนิดนึงครับเพราะว่าเราโตมาด้วยกันเป็นเหมือนพี่น้องกันเลยครับคุณนวลคือคนที่สุภาพเป็นคนที่พูดเพราะดีกว่าพูดเพราะมากๆแล้วก็สำหรับต้นกล้าและตองเนี่ยคุณนวลเป็นเหมือนแม่อีกหนึ่งคนผมรู้สึกว่าเขาดูแบบมีความเป็นแม่มากๆครับในเรื่องเขาดูแบบเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นตอนที่นั่งแต่งหน้ากันอยู่อะไรเงี้ยครับพวกช่างเขาก็จะเปิดเพลงพี่ปนัดดามาให้ผมฟังนะครับ แล้วก็มีคุยกันเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เป็นดีมากๆครับเวลาเข้าฉากกับเด็กใช่ไหมโอ้โหอันเนี้ยยากมากๆด้วยความที่เด็กมัน10กว่าคนเวลาเข้าฉากเนี่ยว่าเหนื่อยแล้วนะเวลานอกฉากเนี่ยเหนื่อยกว่าอีกมันจะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาพี่ทำไมพี่ไปทำแบบนี้แล้วเสียงมันจะเล็กๆอ่ะแล้วมัน10คนอ่ะมันเหมือนลุมเราแย่งกันถามเราเลยบอกเลยว่าปวดหัวมากแต่ก็เอาจริงตลกดีสนุกดีแล้วก็เวลาพักว่างๆเงี้ยผมก็ไปเล่นลิงชิงบอลกับเด็กโดมเอเจนี่เบนซีนี่ผมแค่เห็นหน้าก็รู้สึกแบบ
ตลกแล้วอะ เขาไม่ต้องเล่นอะไรเยอะเลยครับ AJ คือเขามีความเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบเหมือนเป็นสายคอมเมดี้อยู่แล้วอะครับแบบพูดอะไรก็จะดูมีความเป็นตลกแบบธรรมชาติดูแบบตลกแบบนิ่งๆหน้าตายอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบมากครับ จริงๆคาแรคเตอร์โดมก็คือคนสนุกสนานเป็นคนเฮฮาอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนนักกีฬากับเรา มันก็เป็นการร่วมงานครั้งที่หลายครั้งมากจนจำไม่ได้กับผมและ AJ อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราเล่นกันจนรู้มุกกันแล้วอะ ก็นีโอกับ AJ นี่เขาจะเป็นคู่กัดกันนะครับสองคนนี้ก็จะมาอัพไดนามิกทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันมีสีสันมากขึ้นทำให้บีทมันมีความแบบกระชับมากขึ้นนะครับถ้ามีผมแค่กวิน2 คนบีทคงเป็นแบบแล้วก็เชลซีในเรื่องเชลซีจะเป็นแบบเป็นแฟนกับโดมใช่ไหมครับจะเป็นดูเหมือนจะแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมีเหตุการณ์ที่แบบต้องปะทะกับคนอื่นแล้วอะเขาก็จะมีความแบบกลายเป็นเจเลยครับ เป็นแบบสายแบบดุอะไรครับเอเจก็จะดูเบาลงไปเลยพอทะเลาะกับคนอื่นอะไรครับสองคนนี้ก็เล่นดีมากๆครับ เหมือนเจ๊เจ้าของทีมมีความแมนในตัวสูงดีกว่าใช่ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนุ่มนิ่มเป็นผู้หญิงห้าวๆอะไรเงี้ยหมูไปไหนหมุนกระเป๋าด้วย จริง ๆ เราเจอกับแก๊งเด็ก ๆ อย่างเงี้ยน้อยมากนะ แต่น้องๆน่ารักนะเพิ่งไม่เคยร่วมงานกับนีโอAJ แล้วก็เชลซีเลย พอว่างๆกองอะไรก็พยายามคุยกับน้องว่าแบบจะได้แบบเนาะหมายถึงว่าเราก็ไม่อยากแก่ไงเราก็ต้องทำตัวให้มันเด็กใช่ไหมเราก็เชลซีอายุเท่าไหร่เนี่ยเราแม่งจะเลข3แล้วเราก็เฮ้ยพี่คุยรู้เรื่องนะ เรายังคุยแบบท็อปิกที่แบบว่าเหรอเด็กเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรกันแบบกิจกรรมเป็นยังไงทำไมถึงชื่อเชลซีชอบเชลซีป่ะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็พยายามไปเวแบบคุยให้น้องมันแบบผ่อนคลายให้น้องมันชิลกับเราอะไรเงี้ยครับ แต่น้องจะชอบมาชวนเต้น TikTok ซึ่งมันไม่ใช่ทางของพวกผม แต่ก็มีบ้างครับน้องก็น่ารักดี เขาเป็นตัวจี๊ดค่อนข้างนะอยากดูคลิปหลายๆอย่างที่เขาเต้นใน TikTok วันซาเลมปิกหรือว่าที่เอาติ้งที่เขาไม่ยอมลงจากเวทีเลยจน เขาเต้นตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงตี 5ก็ถือว่ายอมรับว่าเป็นตัวจี๊ดดีกว่าเยอะนักบาสเยอะจอร์จฟุกนีโออันนี้ก็คือ3 คนที่ชนะปีที่แล้วซาเลมปิกแล้วก็มี AJ ใช่ AJ ที่เป็นนักกีฬาบาส4 คนนี่คือเริ่มตัวเต็งของค่ายไว้แล้วก็ผมว่ามันจะมีความง่ายในเรื่องดีไซน์ครับเพราะว่าทุกคนก็เล่นบาสเป็นอยู่แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอมาเข้ากล้องแล้วก็เฮ้ยต้องทำอะไรวะคือทุกคนก็เล่นเป็นอยู่แล้วมันก็จะมีความง่ายขึ้นในการเข้าซีนนะครับแต่ผมจะไม่ค่อยได้เล่นเยอะเท่าไหร่จะเป็นเน้นที่นีโอ AJ แล้วก็จอร์จมากกว่านะครับพี่จอร์จนี่คือคนที่คอยดูแลคอยบอกนู่นนี่นั่นคอยแบบเหมือนเวลาแบบว่าเราแข่งบาสกันอย่างเงี้ยซ้อมบาสอย่างเงี้ยทางผู้กำกับเขาอาจจะแบบให้พี่จอร์จเนี่ยเป็นคนคิดว่าแบบซีนเนี้ยลูกบาสมันควรจะออกมาเป็นแบบไหนสมมติซีนที่แบบว่าเราต้องซ้อมกันพี่จอร์จก็จะเป็นคนออกแบบการซ้อมว่าเราควรซ้อมแบบนี้นะเพื่อให้ภาพมันดูดีหรือจังหวะนี้เราควรต้องล้มจังหวะนี้เราควรต้องเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะพี่จอร์จจะเป็นคนคุมทุกอย่างในเรื่องของบาส